ดูจะเห็นได้ว่ามันนิ่มมากนะคะเดี๋ยวเราจะแกะกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาวัดความนิ่มกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาวัดความนิ่มกันนะคะเห็นไหมนิ่มมากๆเลยนะ